นิทานสั้นเสียงกระซิบแห่งบัวแดงในยามเช้าตรู่ที่หนองหานกุมภาวาปีทะเลบัวแดงบานสะพรั่งตระการตาดอกบัวนับพันลอยอยู่บนผิวน้ำที่สงบนิ่งราวกับพรมสีแดงที่ปูทับแผ่นพื้นน้ำท่ามกลางหมอกบางๆที่โอบล้อมศิวะชายหนุ่มผู้เฝ้าตามหาความหมายในชีวิตเดินลัดเลาะผ่านทุ่งดอกบัวอย่างเงียบงันเขาเป็นชายผู้เต็มไปด้วยความฝันที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองมองหาความสำเร็จที่หลีกเร้นและถูกเก็บงำไว้ในซอกหลืบของโลกนี้ศิวะเคยเป็นนักธุรกิจที่ทะเยอทะยานแต่เมื่อชีวิตพลิกผันเขาก็กลายเป็นเพียงเศษเงาแห่งตัวตนในอดีตที่ยังหลงเหลือเขาเดินทางมายังทะเลบัวแดงเพราะเชื่อว่าความเงียบสงบของธรรมชาติอาจช่วยให้เขาค้นพบคำตอบบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ในใจบัวแดงที่เบ่งบานในหนองหานเหมือนกับความฝันที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยของศิวะมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำที่เงียบงันแต่ก็ยังคงรอการสัมผัสของลมแห่งความหวังที่พัดผ่านเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาก็ไม่ต่างจากดอกบัวนี้ที่ดูสวยงามในสายตาของคนอื่นแต่ลึกลงไปใต้น้ำคือรากที่ยังคงติดอยู่ในโคลนของอดีตเมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยขึ้นจากขอบฟ้าศิวะตัดสินใจเดินทางต่อไปยังสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมซึ่งเป็นสถานที่ที่เขามักมาเยือนเพื่อพักผ่อนและคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขานั่งอยู่บนม้านั่งที่มองเห็นทะเลสาบซึ่งสะท้อนเงาของท้องฟ้าสีอ่อนและต้นไม้ที่อยู่รอบๆราวกับกระจกที่สะท้อนภาพความจริงและความลวงในชีวิตในเงาน้ำที่สะท้อนฟ้าใสวิญญาณของข้าค้นหาความหมายแม้ความจริงซ่อนเร้นในเงาหลอนใจที่กล้าย่อมไม่ถูกหลอกลวงขณะที่เขาครุ่นคิดสายตาของเขาจับจ้องไปยังเงาที่สะท้อนอยู่ในน้ำเขาเห็นเงาของตัวเองแต่ไม่ใช่เพียงเงาเดียวเงานั้นเริ่มแยกออกเป็นสองเงาและภาพที่สะท้อนกลับดูไม่เหมือนตัวเขาในปัจจุบันแต่เป็นตัวเขาในวัยที่แก่ชราใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและความเหนื่อยล้าศิวะสะดุ้งขึ้นจากม้านั่งพยายามหันกลับไปมองรอบตัวแต่ก็พบว่าทุกสิ่งยังคงอยู่ในความสงบเงียบไม่มีใครอยู่รอบๆเขานอกจากเสียงลมที่พัดแผ่วเบาและเสียงนกร้องเบาๆในระยะไกลแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาตระหนักว่าภาพที่เห็นในน้ำไม่ใช่เพียงภาพหลอกลวงแต่เป็นการเตือนจากตัวตนในอนาคตศิวะคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาของเขาความผิดพลาดที่เคยทำความฝันที่ยังไม่สำเร็จและความกังวลที่ยังคงเกาะกุมใจหากเขายังคงติดอยู่ในเงาของอดีตและไม่ก้าวออกไปจากความกลัวที่เกาะกินหัวใจเขาก็อาจกลายเป็นเพียงเงาที่รอวันจางหายไปในทะเลสาบแห่งความลืมเลือนเขาตัดสินใจลุกขึ้นจากม้านั่งและเดินจากไปปล่อยให้เงาของเขาค่อยๆจางหายไปในน้ำทิ้งไว้เพียงความสงบในใจและความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตใหม่พ่ออยู่นี่เองเสียงของเด็กหนุ่มดังขึ้นจากด้านหลังทำให้ศิวะหันไปมองอย่างสงสัยในสายตาของเขาเด็กหนุ่มคนนั้นดูคุ้นเคยแต่ในความทรงจำที่เลือนลางเขาไม่อาจนึกออกว่าเป็นใครพ่อจำผมไม่ได้หรือผมเองลูกชายพ่อไงศิวะ
มองเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าความสับสนเริ่มก่อตัวในใจเขาพยายามเรียบเรียงความคิดความรู้สึกที่ถูกกดทับไว้ในส่วนลึกของจิตใจเริ่มผุดขึ้นมาเขาคิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังมีแรงและยังคงเดินตามหาความสำเร็จในชีวิตเขาจำได้ว่าเขากำลังวางแผนทำธุรกิจใหม่กำลังสร้างตัวตนในโลกใบนี้แต่เมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นโผล่เข้ามากอดเขาศิวะก็รู้สึกถึงน้ำหนักของการเวลาที่ถาโถมเข้ามาเขามองลงไปที่มือของตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นเขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนความจริงเริ่มกระจ่างในจิตใจเขาไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มอีกต่อไปแล้วเขาไม่ใช่คนที่กำลังสร้างตัวแต่เป็นคนที่ได้สร้างทุกอย่างมาแล้วเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ยกย่องของคนในสังคมเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายแต่ตอนนี้เขากลับจำอะไรไม่ได้เลยศิวะไม่อาจรับรู้ถึงความสำเร็จในชีวิตของตนเองได้อีกต่อไปโรคความจำเสื่อมได้พรากมันไปจากเขาเหลือเพียงเงาจางๆของความทรงจำที่เขายึดมั่นอยู่ความรู้สึกที่ว่าเขายังต้องทำอะไรอีกมากมายยังต้องต่อสู้และสร้างสรรค์แต่แท้จริงแล้วช่วงเวลานั้นได้ผ่านไปนานแล้วลูกชายของเขายังคงกอดเขาแน่นน้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างเงียบๆเมื่อเห็นบิดาที่เคยแข็งแกร่งกลับมองเขาด้วยความสับสนและไม่เข้าใจภรรยาของศิวะเดินเข้ามาใกล้เธอวางมือเบาๆบนไหล่ของเขาเรากลับบ้านกันนะคะศิวะหันมามองเธอในวินาทีนั้นภาพความทรงจำเล็กๆก็แวบขึ้นมาภาพของครอบครัวที่เขารักภาพของคนที่เขาเคยปกป้องและดูแลมันช่างคลุมเครือแต่ก็อบอุ่นอย่างแปลกประหลาดเขาพยักหน้าอย่างช้าๆและยอมรับความจริงที่ยากจะทำใจเขาไม่อาจสร้างความจำได้ว่าตัวเองเป็นใครหรือทำอะไรสำเร็จมาบ้างแต่ความรักจากครอบครัวของเขายังคงเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเขากับความเป็นจริงช่วยยึดเหนี่ยวเขาไว้ในโลกที่ความทรงจำอาจเลือนหายไป